คนมีเป็นล้านทำไมใจฉัน ถึงต้องเลือกเธอคนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญในตัวฉันเลย อยากจะตัดใจลบเธอออกไปแต่ก็ทำไม่เคยได้เลยเหมือนโดนคำสาปที่ต้องลงเอยคนมีเป็นล้านทำไมใจฉันถึงต้องเลือกเธอคนที่ไม่เคยเห็นความสำคัญในตัวฉันเลยอยากจะตัดใจลบเธอออกไปแต่ฉันทำไม่เคย